หากเครื่องปรับอากาศของคุณเย็นจนเป็นน้ำแข็งเราจำเป็นต้องตรวจสอบส่วนประกอบของระบบทั้งหมดเพื่อให้แน่ใจว่าเราสามารถระบุสาเหตุที่ถูกต้องของปัญหาได้เราจะแนะนำให้คุณทำรายการตรวจสอบทั้งหมดเกี่ยวกับตัวเครื่องคูลบอร์ดการตั้งเครื่องคูลบอร์ดเครื่องปรับอากาศและการสร้างห้องเย็นชมวิดีโอทั้งหมดหรือข้ามไปยังส่วนที่คุณสนใจสิ่งสำคัญอย่างยิ่งคือต้องทำให้น้ำแข็งละลายจนหมดเพื่อแก้ปัญหาให้ปรับเครื่องปรับอากาศของคุณไปที่โหมดแฟน only เพื่อให้น้ำแข็งละลายนี่เป็นวิธีที่เร็วที่สุดในการละลายน้ำแข็งในเครื่องปรับอากาศของคุณวิธีนี้ดีกว่าการถอดปลั๊กออกจากเต้าเสียบไฟฟ้าและยังช่วยให้เราทราบตั้งแต่ต้นหากมีปัญหากับเครื่องปรับอากาศสิ่งสำคัญหากเครื่องปรับอากาศของคุณถูกตั้งค่าเป็นโหมดแฟน only หรือปิดไปแล้วแต่ยังคงเสียบเข้ากับเต้าเสียบไฟฟ้าและเครื่องปรับอากาศยังคงมีน้ำแข็งเกาะที่ครีบระบายความร้อนทำให้คอมเพรสเซอร์ยังคงติดอยู่ในสถานะเปิดอยู่ลองรีเซ็ตเครื่องปรับอากาศของคุณด้วยการถอดปลั๊กทำตามคำแนะนำของผู้ผลิตแล้วเปิดเครื่องอีกครั้งในโหมดแฟน only หากปัญหายังคงอยู่แสดงว่าเครื่องปรับอากาศของคุณมีปัญหาเกี่ยวกับไฟฟ้าที่เกี่ยวข้องกับเมนบอร์ดและจำเป็นต้องซ่อมแซมมาเริ่มต้นกันด้วยการเช็คเครื่องคูลบอร์ดตรวจสอบดูว่าฟินเซนเซอร์ของคุณอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องหรือไม่ตรวจสอบให้แน่ใจว่าไม่ได้ติดตั้ง Temperature Sensor ไว้ในคลิปพลาสติกด้านหน้าครีบระบายความร้อนของเครื่องปรับอากาศปลายของฟินเซนเซอร์จะต้องสัมผัสกับครีบของเครื่องปรับอากาศฟินเซนเซอร์ควรเสียบลึกเพียง 1/4 นิ้วระหว่างท่อทำความเย็นในแนวนอนเส้นที่ต่ำที่สุดกับเส้นที่2ตรวจสอบให้แน่ใจว่าฟินเซนเซอร์สัมผัสกับครีบระบายความร้อนเท่านั้นและไม่ได้สัมผัสกับท่อทำความเย็นหากคุณสังเกตเห็นว่าครีบระบายความร้อนของเครื่องปรับอากาศของคุณเริ่มเป็นน้ำแข็งไล่จากบนลงล่างหรือในตำแหน่งอื่นนอกเหนือจากจุดที่เสียบฟินเซนเซอร์ให้ย้ายฟินเซนเซอร์ไปยังจุดที่น้ำแข็งเริ่มก่อตัวบนครีบระบายความร้อนหากคูลบอร์ดยังแสดงข้อความ ER อย่างถาวรหากมีข้อความ ER ปรากฏบนหน้าจอถอดปลั๊กรูมเซนเซอร์ออกแล้วเสียบกลับเข้าไปใหม่ให้แน่นๆ 2-3 ครั้งหากข้อความ ER หายไปให้ดำเนินการคาลิเบรตการวัดของตัวเซ็นเซอร์ต่อไปหากข้อความ ER ยังคงอยู่ให้ถอดสายเซ็นเซอร์ออกและปล่อยไว้แบบนั้นปล่อยคูลบอร์ดไว้โดยไม่ต้องเสียบเซ็นเซอร์เข้ากับรูมพอร์ตข้อความ ER จะแสดงอย่างถาวรจนกว่าจะเสียบเซ็นเซอร์กลับไปในรูมพอร์ตไม่ต้องกังวลใจเครื่องคูลบอร์ดจะทำงานในโหมดเซฟตี้ในระหว่างนี้หากคูลบอร์ดกระพริบข้อความ EF หรือ ER และหมายเลขหากมีข้อความผิดปกติกระพริบบนหน้าจอและไฟที่พอร์ตฟินกระพริบถี่ๆเร็วๆให้ถอดปลั๊กฟินเซนเซอร์ออกแล้วเสียบกลับเข้าไปแน่นๆ 2-3 ครั้งหากข้อความผิดปกติหายไปแล้วให้ดำเนินการคาลิเบรตการวัดค่าของเซ็นเซอร์ต่อไปหากข้อความผิดปกติยังคงอยู่ให้ถอดสายฟินเซนเซอร์ออกใช้สายรูมเซนเซอร์แทนฟินเซนเซอร์ไปก่อนตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณเสียบสายรูมเซนเซอร์เข้ากับฟินพอร์ตอย่างแน่นหนาและปลายของเซนเซอร์อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องบนครีบระบายความร้อนของเครื่องปรับอากาศเหมือนกับสายเซนเซอร์อื่นๆปล่อยคูลบอร์ดไว้โดยไม่ต้องเสียบเซนเซอร์เข้าไปในรูมพอร์ตข้อความ ER จะปรากฏขึ้นอย่างถาวรจนกว่าจะมีการเสียบรูมเซนเซอร์กลับเข้าไปในรูมพอร์ตไม่ต้องกังวลใจเครื่องคูลบอร์ดของคุณจะทำงานในโหมดเซฟตี้ในระหว่างนี้หากไม่มีข้อความผิดปกติปรากฏขึ้นบนจอแสดงผลของคูลบอร์ดให้ตรวจสอบการคาลิเบรตตัวเซ็นเซอร์เป็นครั้งสุดท้ายค่อยๆจับฟินเซนเซอร์ออกมาจากด้านหน้าของเครื่องปรับอากาศและปล่อยให้ห้อยติดกับรูมเซ็นเซอร์ให้กดสลับไปมาระหว่างรูมกับฟินด้วยลูกศรบนเครื่องคูลบอร์ดและเปรียบเทียบอุณหภูมิที่อ่านได้บนหน้าจอตรวจสอบให้แน่ใจว่าไฟแสดงสถานะอยู่ที่รูมหรือฟินขณะที่คุณกดสลับไปมาและคุณไม่ได้อยู่ในโหมดฮีตเตอร์หรือโปรแกรมระหว่างเปรียบเทียบการอ่านค่าของเซ็นเซอร์ค่าของทั้ง2ตัวควรเท่ากันหรือต่างกันไม่เกิน2องศาฟาเรนไฮต์หากต่างกันมากกว่า2องศาฟาเรนไฮต์ให้เปรียบเทียบค่าที่อ่านได้กับเทอร์โมมิเตอร์แบบดิจิตอลอีกครั้งและให้ทิ้งสายเซ็นเซอร์ที่เพี้ยนและแทนที่ด้วยเซ็นเซอร์ตัวใหม่จุดสุดท้ายที่ควรตรวจสอบบนเครื่องคูลบอร์ดคือการติดตั้งสายฮีตเตอร์เคเบิลสายฮีตเตอร์เคเบิลติดตั้งถูกต้องหรือไม่ห้ามหุ้มฉนวนฮีตเตอร์เคเบิลและ Temperature Sensorให้ใช้เฉพาะอลูมิเนียมฟอยล์ตามที่แนะนำในคู่มือการติดตั้งเท่านั้นการหุ้มฉนวนฮีตเตอร์เคเบิลและ Temperature Sensor จะรบกวนการทำงานของฮีตเตอร์เคเบิลทำให้ไม่ให้เป็นไปตามที่ตั้งใจและเพิ่มโอกาสให้เกิดการก่อน้ำแข็งในการขอเปลี่ยนเซ็นเซอร์หรือฮีตเตอร์เคเบิลภายใต้การรับประกัน1 ปีสามารถทำได้ง่ายๆ
พียงส่งอีเมลถึงเราที่ support@storeitco.com พร้อมชื่อและหมายเลขใบสั่งซื้อดั้งเดิมของคุณหากต้องการซื้ออะไรกรุณาไปที่หน้าเพจบริการลูกค้าของเราที่ www.storeitco.com/support ตอนนี้เราได้ตรวจสอบตัวเซ็นเซอร์ของคูลบอร์ดและฮีเตอร์เคเบิลแล้วมาดูที่การตั้งค่าของคูลบอร์ดกันต่อเพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างถูกตั้งค่าอย่างถูกต้องคุณตั้งอุณหภูมิต่ำเกินไปหรือไม่ตรวจสอบให้แน่ใจว่าไฟแสดงสถานะอยู่ในตำแหน่ง Room กดปุ่มเครื่องหมายถูกค่าของอุณหภูมิที่ตั้งไว้ในปัจจุบันจะกระพริบบนหน้าจอให้ปรับด้วยลูกศรเพื่อให้อุณหภูมิที่ต้องการกดเครื่องหมายถูกเพื่อบันทึกการตั้งค่าคูลบอร์ดจะแสดงค่าของอุณหภูมิที่ตั้งไว้คุณตั้งค่าฟินต่ำเกินไปหรือไม่เลื่อนไปตำแหน่งฟินด้วยลูกศรขวามือตรวจสอบให้แน่ใจว่าไฟแสดงสถานะอยู่ในตำแหน่งฟินกดปุ่มเครื่องหมายถูกค่าที่ถูกตั้งไว้ณปัจจุบันจะกระพริบบนหน้าจอการตั้งค่าฟินจากโรงงานคือ 1ส่วนใหญ่แล้วเครื่องจะทำงานได้ดีที่สุดเมื่อตั้งค่าฟินอยู่ระหว่าง 1-4 กดลูกศรเพื่อปรับให้ได้ค่าที่ต้องการหากจำเป็นกดเครื่องหมายถูกเพื่อบันทึกค่าใหม่เครื่องคูลบอร์ดของคุณจะกลับไปแสดงอุณหภูมิของครีบระบายความร้อนณปัจจุบันหลังจาก30วินาทีเครื่องจะกลับไปตำแหน่งรูมและแสดงอุณหภูมิห้องณปัจจุบันคุณตั้งค่าฮีเตอร์ดีเลย์ต่ำเกินไปหรือไม่เลื่อนไปยังตำแหน่งฮีเตอร์ด้วยลูกศรขวาตรวจสอบให้แน่ใจว่าไฟแสดงสถานะอยู่ในตำแหน่งฮีเตอร์คุณควรเห็นอักษร F สำหรับฟาเรนไฮต์หรือ C หากคุณตั้งค่าคูลบอร์ดเป็นเซลเซียสกดปุ่มเครื่องหมายถูก3ครั้งค่าของฮีเตอร์ณปัจจุบันจะกระพริบบนหน้าจอค่าฮีเตอร์ดีเลย์จากโรงงานคือ D1 ส่วนใหญ่แล้วเครื่องจะทำงานได้ดีที่สุดเมื่อตั้งค่าฮีเตอร์ดีเลย์อยู่ระหว่าง D1 และ D4 กดลูกศรเพื่อปรับให้ได้ค่าที่ต้องการหากจำเป็นกดเครื่องหมายถูกเพื่อบันทึกค่าใหม่เครื่องคูลบอร์ดของคุณจะกลับไปแสดง F หรือ C หลังจาก30วินาทีเครื่องจะกลับไปตำแหน่ง Room และแสดงอุณหภูมิห้องณปัจจุบันคุณต้องการรีบูตเครื่องคูลบอร์ดและย้อนกลับไปตั้งค่า Factory Setting หรือไม่กรุณาไปที่หน้าเพจบริการลูกค้าของเราได้ที่นี่ www.storeitco.com/support และชมวิดีโอสาธิตการรีบูตคูลบอร์ดทีละขั้นตอนหากทุกอย่างได้รับการตรวจสอบว่าใช้ได้กับคูลบอร์ดแล้วก็ถึงเวลาที่จะเช็คการตั้งค่าของเครื่องปรับอากาศเพื่อให้ทำงานได้อย่างเหมาะสมและการตั้งค่าถูกต้องตรวจดูว่าเครื่องปรับอากาศตั้งอยู่ที่โหมดคูลและพัดลมตั้งอยู่ที่โหมด High Speed หรือไม่หากเครื่องปรับอากาศถูกตั้งค่าเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่โหมดคูลให้ไปที่แผงควบคุมเครื่องปรับอากาศและปรับเครื่องปรับอากาศเป็นโหมดคูลและตั้งค่าความเร็วพัดลมของคุณเป็น High เครื่องปรับอากาศของคุณระบายน้ำออกอย่างถูกต้องหรือไม่เพื่อให้เครื่องปรับอากาศของคุณระบายน้ำไปทางด้านหลังของเครื่องอย่างถูกต้องและหลีกเลี่ยงน้ำขังรวมอยู่ด้านหน้าของเครื่องปรับอากาศซึ่งเป็นจุดเริ่มของการเป็นน้ำแข็งตรวจสอบให้แน่ใจว่าติดตั้งเครื่องปรับอากาศได้ระดับเท่ากันและให้ด้านหลังต่ำกว่าด้านหน้า 1-1.5 นิ้วเครื่องปรับอากาศบางตัวมีปลั๊กที่ด้านหลังของเครื่องซึ่งต้องถอดออกเพื่อให้น้ำส่วนเกินไหลออกคุณได้ทำความสะอาดครีบของเครื่องปรับอากาศบ้างหรือไม่ขอแนะนำให้ทำความสะอาดเดือนละครั้งฝุ่นที่เกาะครีบระบายความร้อนบนคอยด้านนอกทำให้เครื่องทำงานได้ประสิทธิภาพลงอย่างมากครีบระบายความร้อนที่สกปรกบนคอยด้านในก็ลดความเย็นได้มากเช่นกันและอาจทำให้เกิดน้ำแข็งขึ้นได้ใช้แปรงพลาสติกที่มีขนแปรงยาวใช้น้ำเปล่าไม่ใช่น้ำสบู่ใช้แปรงที่ไม่ชุ่มน้ำปัดและเช็ดครีมระบายความร้อนโดยเริ่มจากด้านบนลงมาด้านล่างตามร้านอะไหล่จะขายชุดทำความสะอาดคอยโปรดทำตามคำแนะนำของผู้ผลิตคุณใช้เครื่องปรับอากาศที่เหมาะกับเครื่องคูลบอร์ดหรือไม่คุณสามารถตรวจดูรุ่นและยี่ห้อที่เหมาะสมได้ที่หน้าเพจให้บริการลูกค้าของเราได้ที่นี่ www.storeitco.com/support โปรดทราบว่าหากคุณใช้เครื่องปรับอากาศแบบเย็นจัดและมีขนาดใหญ่เกินไปหรือติดตั้งในห้องเย็นที่ว่างเปล่าหรือในช่วงฤดูหนาวคุณอาจพบปัญหาการเกิดน้ำแข็งหรืออุณหภูมิที่เย็นกว่าค่าที่ตั้งไว้เครื่องปรับอากาศแบบเย็นจัดมีเวลาทำงานขั้นต่ำ5นาทีดังนั้นในห้องที่บูดฉนวนอย่างดีอุณหภูมิในห้องเย็นจึงอาจจะต่ำกว่าที่ตั้งไว้และอาจทำให้เกิดปัญหาการเกิดน้ำแข็งด้วยเหตุนี้เราขอแนะนำให้คุณใช้เครื่องปรับอากาศตามขนาดที่แนะนำเพื่อลดโอกาสที่จะเกิดปัญหาดังกล่าวหากเครื่องปรับอากาศของคุณทำงานโดยลำพังโดยที่เครื่องคูลบอร์ดไม่ได้เสียบกับเต้าเสียบไฟฟ้า
หากเครื่องปรับอากาศไม่สามารถรักษาอุณหภูมิห้องซึ่งค่าอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 60 องศาฟาเรนไฮต์หรือ 15.5 องศาเซลเซียสหรือคอมเพรสเซอร์ทำงานอย่างต่อเนื่องโดยไม่หยุดพักแต่ไม่สามารถรักษาความเย็นในห้องไว้ได้นั่นแสดงว่าเครื่องปรับอากาศของคุณมีปัญหาหากเป็นการติดตั้งเครื่องปรับอากาศใหม่เครื่องของคุณอาจเล็กเกินไปสำหรับห้องเข้ามาที่เว็บไซต์ของเราเพื่อเช็คขนาดของเครื่องปรับอากาศที่เหมาะสมกับห้องของคุณถ้าห้องเย็นนี้ทำงานได้ดีกับคูลบอร์ดมาก่อนแต่เพิ่งแสดงปัญหานี้นี่หมายความว่าเครื่องปรับอากาศของคุณมีการรั่วไหลของสารทำความเย็นจึงสูญเสียความเย็นบางส่วนไปจำเป็นต้องเปลี่ยนเครื่องปรับอากาศใหม่หากคุณยังไม่พบสาเหตุของปัญหาอาจจะอยู่ที่ห้องก็ได้ลองตรวจดูปัญหาทั่วไปที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างห้องของคุณบูฉนวนอย่างถูกต้องตามคำแนะนำหรือไม่ขอแนะนำให้บูฉนวนทั่วห้องด้วยโฟมแข็งให้ได้ค่า R อย่างน้อย R25 ฉนวนที่เราต้องการคือฉนวนโฟมปิดเซลล์ชนิดแข็งความหนาอย่างน้อย4นิ้วเช่นยูรีเทนโพลีสไตรีนหรือโฟมขาวหรือโพลีไอโซไซยานูเรตเราไม่แนะนำให้ใช้แผ่นไฟเบอร์กลาสหรือบูฉนวนแบบฉีดพ่นคุณปิดรอยร้าวและช่องว่างทั้งหมดในห้องของคุณแล้วหรือไม่ตรวจสอบให้แน่ใจว่าห้องกันอากาศได้แน่นหนาและได้ปิดรอยร้าวช่องว่างและข้อต่อทั้งหมดดีแล้วโฟมสเปรย์เป็นวัสดุที่ดีเยี่ยมการปิดรอยแตกได้ดีควรใช้เทปพันท่อแอร์ปิดทับรอยซีลทั้งหมดตรวจสอบรอยรั่วรอบๆเครื่องปรับอากาศและตรวจประเก็นประตูของคุณควรอุดช่องว่างรอบๆเครื่องปรับอากาศด้วยแถบโฟมแบบถอดออกได้ห้องของคุณมีขนาดเล็กเกินไปสำหรับเครื่องปรับอากาศที่คุณกำลังใช้งานหรือไม่เครื่องปรับอากาศที่มีขนาดไม่เหมาะสมอาจใหญ่เกินไปสำหรับห้องเย็นและใหญ่เกินกว่าอุณหภูมิที่กำหนดไว้บนเครื่องคูลบอร์ดจึงอาจทำให้เกิดน้ำแข็งขึ้นได้หากจำเป็นให้ลดขนาดของเครื่องปรับอากาศลงหากคุณไม่แน่ใจลองใช้โปรแกรมคำนวณขนาดเครื่องปรับอากาศได้ที่เว็บไซต์ของเราที่นี่ www.storeitco.com/support